สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับลมนะฮะเจอกันในวันลมแรงวันนี้ลมแรงมากนะฮะวันนี้แบบทั้งลมทั้งฝนแต่ตอนนี้ฝนไม่มีตอนนี้เหลือแต่ลมนะฮะเดี๋ยวลมจะพามาดูว่าฝรั่งเขาทำอะไรกันนะฮะในเวลาที่ลมแรงๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวลมจะพาไปดูนะครับผมตามผมไปนะครับ